ใครอยากมีอะไรก็มีไปใครอยากเป็นอะไรก็เป็นไปหลังจากนี้เขาใช้เวลากับตัวเองครอบครัวอยู่ในมุมสงบแบบชิลๆมองดูสิ่งเก่าที่กำลังผ่านไปมองดูสิ่งใหม่ที่กำลังเข้ามาเวลาพักผ่อนก็เต็มที่เวลาทำงานก็เต็มใจมีความสุขในมุมเล็กๆที่ไม่เล็กจนมากเกินไปเท่านั้นพอ